ต่อให้เราทุ่มเงินไล่ล่าโอกาสขอบบนมากแค่ไหนระบบหลังบ้านที่ไร้การถ่วงดุลก็สามารถริบเงินรางวัลของพวกเราไปได้จนหมดสิ้นใช่ไหมคะวันนี้เราจะพาทุกท่านมาสกัดข้อเท็จจริงและเจาะลึกโครงสร้างความเสี่ยงของแคมเปญการตลาดระดับโลกที่อื้อฉาวที่สุดแคมเปญหนึ่งนั่นก็คือ McDonald's Monopoly ที่เริ่มต้นขึ้นในปี 1987 ค่ะครับคือถ้าเราย้อนกลับไปจินตนาการถึงยุคนั้นเนี่ยทุกคนต่างแห่กันไปซื้ออาหารฟาสต์ฟู้ดเพียงเพื่อได้ลอกสติกเกอร์ข้างแก้วน้ำหรือกล่องเฟรนช์ฟรายเลยนะครับใช่ค่ะมูลค่ารางวัลรวมในตอนนั้นเนี่ยสูงถึง$40 ล้านสหรัฐเลยนะคะโดยมีรางวัลใหญ่ที่สุดคือเงินสด$1 ล้านฮะซึ่งสถิติก็ระบุชัดเจนเลยครับว่าโอกาสที่ผู้บริโภคจะได้ครอบครองชิ้นส่วนตัวรางวัลใหญ่นั้นมีแค่1ใน250 ล้านเท่านั้นแต่ความจริงที่ซ่อนอยู่หลังบ้านก็คือโอกาสชนะที่แท้จริงของลูกค้าทั่วไปมันกลับกลายเป็นศูนย์อย่างสมบูรณ์แบบเลยค่ะศูนย์แบบไม่มีโอกาสเลยครับสิ่งที่น่าสนใจมากเมื่อเรามองย้อนกลับไปวิเคราะห์โครงสร้างของแคมเปญนี้คือภาพลักษณ์ภายนอกที่ถูกออกแบบมาอย่างรัดกุมมากครับองค์กรระดับเนี้ยเขาไม่ได้ดำเนินการเรื่องสลากรางวัลด้วยตัวเองฮะพวกเขาเลือกใช้ซัพพลายเออร์ภายนอกอย่าง Simon Marketing ให้เข้ามาบริหารจัดการความปลอดภัยค่ะแล้วทาง Simon Marketing เองก็ไปจับมือกับ Director Brothers ใช่ไหมคะซึ่งเป็นโรงพิมพ์ขั้นสูงระดับที่รับพิมพ์สแตมป์และสลากกินแบ่งรัฐบาลเลยถูกต้องครับคือถ้าประเมินจากสายตาคนนอกนี่คือกระบวนการที่ใช้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางในทุกขั้นตอนเลยครับแต่พอมองสแกนลึกลงไปในสถาปัตยกรรมความเสี่ยงเราจะพบความผิดพลาดระดับโครงสร้างครับโครงสร้างที่ว่านี่คืออะไรคะมันคือการปล่อยให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าจุดเปราะบางจุดเดียวหรือ single point of failure ขึ้นมาในระบบรักษาความปลอดภัยครับมันเหมือนกับว่าเราพยายามสร้างป้อมปราการที่แน่นหนามีทั้งกำแพงสูงมีเทคโนโลยีล้ำสมัยแต่สุดท้ายกลับมอบกุญแจ Master Key แล้วก็สวิตช์ควบคุมกล้องวงจรปิดทั้งหมดให้ยามเพียงคนเดียวดูแลแบบนั้นเลยใช่ไหมคะใช่เลยครับเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากในโลกความเป็นจริงเนี่ยยามคนนั้นก็คือเจอโรมจาคอบสันหรือที่เครือข่ายใต้ดินเรียกกันว่าลุมเจอรี่ครับเขาเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ผันตัวมาทำงานด้านการรักษาความปลอดภัยฮะคือในยุคนั้นอดีตตำรวจมักจะถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์ใช่ไหมคะใช่ครับผู้บริหารก็เลยมอบความไว้วางใจอย่างเต็มที่ให้จาคอบสันเป็นหัวหน้าฝ่ายรักษาความปลอดภัยเขามีอำนาจเบ็ดเสร็จเลยฮะเป็นคนถือกระเป๋านิรภัยที่บรรจุสติกเกอร์รางวัลใหญ่เดินสายนำตั๋วทองคำเหล่านี้ไปกระจายตามโรงงานคนเดียวเลยครับโหเดี๋ยวนะคะระบบความปลอดภัยระดับชาติขนาดนี้มันน่าจะต้องมีการควบคุมแบบคู่ขนานหรืออย่างน้อยก็ต้องมีผู้ตรวจสอบบัญชีจากหน่วยงานอิสระคอยตามประกบไม่ใช่หรอคะระบบที่ควรจะมีการตรวจสอบไขว้หรือว่า cross check มันถูกมองข้ามเพราะความเชื่อใจตัวบุคคลที่มากเกินไปนี่แหละครับแล้วจาคอบสันเขาเจาะทะลวงระบบที่ควรจะรัดกุมแบบนี้ด้วยกลไกอะไรคะหรือว่าแฮกระบบไฮเทคกลไกที่จาคอบสันใช้ไม่ได้พึ่งพาเทคโนโลยีขั้นสูงอะไรเลยครับแต่มันคือการใช้ความคุ้นเคยและช่องโหว่ทางกายภาพล้วนๆเลยยังไงคะคือกระเป๋านิรภัยเนี่ยมันถูกตั้งค่าให้ใช้รหัสผ่าน2ชุดซึ่งตามทฤษฎีต้องอาศัยผู้บริหาร2คนในการเปิดใช่ไหมครับแต่เขาใช้วิธีแอบสังเกตรหัสของบุคคลที่2ระหว่างการกดหรือที่เรียกว่า shoulder surfing จนจำรหัสได้หมดเลยครับอ้าวแค่แอบมองข้ามไหล่เนี่ยนะคะแล้วเรื่องผู้ตรวจสอบบัญชีอิสระที่ต้องเดินทางไปพร้อมกับเขาล่ะคะบังเอิญว่าผู้ตรวจสอบที่ได้รับมอบหมายเป็นผู้หญิงครับจากคบสันก็เลยอาศัยช่องโหว่ของพื้นที่ส่วนตัวถือกระเป๋านิรภัยเข้าไปสับเปลี่ยนสติกเกอร์ในห้องน้ำชายครับโหในห้องน้ำชายเลยซึ่งมันเป็นพื้นที่อับสายตาที่ผู้ตรวจสอบตามเข้าไปไม่ได้ถูกต้องฮะแปลว่าเขาต้องเปิดกระเป๋าแกะซองรางวัลออกดึงตั๋ว$1 ล้านเก็บไว้แล้วก็เอาสติกเกอร์ธรรมดาใส่กลับเข้าไปแทนที่แต่คือซองพวกนี้มันต้องมีซีลป้องกันการแกะสิคะเขาทำยังไงไม่ให้ร่องรอยมันฟ้องว่าซองถูกเปิดออกแล้วนี่แหละครับความแยบยลเขาไม่ได้แค่แกะแล้วปิดกาวเฉยๆนะครับแต่เขาลักลอบสั่งทำสติกเกอร์โฮโลแกรมกันรอยขีดข่วนชนิดพิเศษจากตลาดมืดในฮ่องกงเลยโอ้โหลงทุนมากใช่ครับซึ่งมันมีลักษณะเหมือนกับซีลที่โรงพิมพ์ใช้ทุกประการพอสับเปลี่ยนตั๋วเสร็จเขาก็แค่แปะซีลโฮโลแกรมตัวใหม่ทับลงไป
พอเดินออกมาผู้ตรวจสอบบัญชีก็มองเห็นซองที่ยังสมบูรณ์แบบ 100% ครับ ไม่มีใครทราบเลยว่ารางวัลใหญ่ได้อันตรธานหายไปแล้ว เป็นการทำลายมายาคติความปลอดภัยขององค์กรระดับโลกได้อย่างราบคาบจริงๆค่ะ ครับผม แต่พอขโมยออกมาได้สำเร็จปัญหาใหม่ที่ใหญ่กว่าก็โผล่มาถูกไหมคะ นั่นคือกระบวนการเปลี่ยนกระดาษพวกนี้ให้เป็นเงินสด ใช่ฮะ เพราะเขาเอาไปขึ้นเงินเองไม่ได้แน่ ในฐานะพนักงานบริษัท หากมีชื่อเป็นผู้ชนะเสียเอง ย่อมถูกตรวจสอบทันที ข้อจำกัดโครงสร้างตรงนี้แหละ ที่บังคับให้เขาต้องก้าวเข้าสู่โลกใต้ดินเพื่อสร้างขบวนการซอกรางวัล ๆฮะ การขยายตัวของอาชญากรรมนี้ เริ่มขึ้นอย่างเป็นระบบราวๆปี 1989 ครับ ช่วงที่รางวัลมูลค่าพุ่งสูงไปถึง $1 ล้าน จาโคบสันต้องการเครือข่ายที่ปกปิดร่องรอยได้มิดชิด เขาก็เลยเริ่มจับมือกับบุคคลที่มีสายสัมพันธ์ใต้ดินใช่ไหมคะ ใช่ครับ ตัวละครสำคัญก็คือเจนนาโร เจอรี่ โคลอมโบ ซึ่งเป็นสมาชิกมาเฟียตระกูลโคลอมโบในนิวยอร์ก แล้วก็มีแอนดรูว์ กลอมส์ อดีตผู้ต้องขังคดียาเสพติด รวมถึงไดซ์เบเกอร์ นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ด้วยครับ คือให้บุคคลเหล่านี้เข้ามาทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้บัญชาการระดับภูมิภาคเพื่อสรรหาหน้าม้าข้ามรัฐ ถูกต้องครับ ฟังดูแล้วเนี่ยมันคือสถาปัตยกรรมเครือข่ายลวงโลกข้ามรัฐที่จัดวางมาอย่างดีเลยนะคะ หน้าม้าเหล่านี้คงไม่ใช่ใครก็ได้เดินไปรับเงิน แต่ต้องมีการเตรียมตัวหรือสร้างโปรไฟล์ให้แนบเนียนด้วยหรือเปล่าคะ แน่นอนฮะ เครือข่ายจะคัดเลือกหน้าม้าที่มีโปรไฟล์น่าเชื่อถือ แล้วก็ต้องไม่มีความเชื่อมโยงทางสายเลือดกับทีมงานหลักด้วยครับ พวกเขาจะฝึกซ้อมคำให้การแซงทำเป็นผู้โชคดี เพื่อนำตั๋วทองคำไปขึ้นเงิน แล้วพอเช็คเงินสดถูกสั่งจ่ายออกมา หน้ามาก็นำกระแสเงินสดกลับมาแบ่งปันกันตามโครงสร้างที่ตกลงไว้ใช่ไหมคะ ใช่ครับ โดยมีบันทึกว่าแจ็คคอบสันในฐานะต้นทาง จะเรียกเก็บเงินสดล่วงหน้า หรือที่เรียกว่า upfront cash สูงถึง $50,000 ต่อตั๋วรางวัล$1 ล้านทุกใบเลยฮะ โห รวมๆแล้วโครงสร้างนี้ดึงเอาเงินออกจากระบบไปกว่า$24 ล้านสหรัฐระหว่างปี 1989 ถึง 2001 เลยนะคะ เป็นมูลค่าความเสียหายที่มหาศาลมากครับ แต่สิ่งที่ชวนให้ตั้งคำถามมากที่สุดในกรณีนี้ก็คือทำไมบริษัทแม่ถึงตาบอดต่อความผิดปกติระดับนี้คะ เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือถ้ารางวัลใหญ่มันถูกล็อกแล้วนำไปกระจายผ่านเครือข่ายเฉพาะกลุ่ม ข้อมูลทางภูมิศาสตร์มันต้องแสดงความผิดปกติออกมาสิคะ ผู้ชนะรางวัลใหญ่มักจะกระจุกตัวอยู่ในรัศมีใกล้เคียงกัน ฝ่ายบริหารความเสี่ยงระดับองค์กรข้ามชาติน่าจะเห็นธงแดงโตๆแล้วนะคะ หรือว่ายอดขายที่ทะลุเป้า มันสร้างภาพลวงตาจนทำให้พวกเขาเลือกที่จะมองข้ามทุกอย่างไปคะ สิ่งที่ตั้งข้อสังเกตมาเนี่ยคือคำอธิบายที่สมบูรณ์แบบที่สุดของภาวะปัญหากับดักมูลค่า หรือ value trap ในมิติของการบริหารองค์กรเลยครับ มันเป็นยังไงคะ คือปกติเรามักใช้คำนี้อธิบายสินทรัพย์ที่ดูเผินๆเหมือนจะมีราคาถูกและน่าลงทุน แต่แท้จริงมีปัญหาเชิงโครงสร้างซ่อนอยู่ใช่ไหมครับ ในกรณีนี้มันคือกับดักของความสำเร็จลวงตาฮะ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ฉากหน้าของแคมเปญกระตุ้นยอดขายให้บริษัทแม่อย่างมหาศาล ใช่ครับ ผู้บริหารระดับสูงก็เลยพุ่งความสนใจไปที่การเติบโตของรายได้บรรทัดบนสุด จนละเลยการตรวจสอบคุณภาพของระบบควบคุมหลังบ้าน พวกเขาขาดการวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติ และภูมิศาสตร์อย่างสิ้นเชิงเลยฮะ ไม่มีการตั้งคำถามเลยว่าทำไมผู้ชนะรางวัลใหญ่ถึงมีความเชื่อมโยงกันอย่างประหลาด หรือว่าไปกระจุกตัวอยู่ในรัฐฟลอริดาและทางตอนใต้ทั้งที่แคมเปญมันกระจายไปทั่วประเทศ ถูกต้องครับ ความไม่โปร่งใสนี้ถูกบดบังด้วยตัวเลขผลกำไรที่สวยหรูหมดเลยครับ มีอีกเหตุการณ์หนึ่งในปี 1995 ที่น่าจะเป็นตัวจุดชนวนให้เกิดการสืบสวนภายในได้นะคะ นั่นคือการที่แจ็คแคปซันส่งตั๋วรางวัล$1 ล้านไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลเด็กเซนต์จูดแบบไม่ประสงค์ออกนาม คดีนี้ดังมากช่วงนั้น ทั้งที่กฎของเกมก็ระบุเอาไว้อย่างชัดเจนนะคะว่าห้ามโอนสิทธิ์ตั๋วรางวัลให้ผู้อื่น แต่บริษัทกลับยอมละเมิดกฎของตัวเอง แล้วก็มอบเงินบริจาคนั้นให้โรงพยาบาล สิ่งนี้สะท้อนโครงสร้างความคิดของทั้งตัวอาชญากรและบริษัทยังไงคะ สำหรับตัวแจ็คคอบสันเองเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงกลไกการป้องกันตัวเองทางจิตวิทยาที่ซับซ้อนครับ เมื่อคนเรากระทำผิดต่อเนื่องยาวนานมักจะพยายามสร้างความชอบธรรมให้การกระทำของตนเอง เหมือนอยากรู้สึกดีกับตัวเองบ้าง ใช่ครับ การบริจาคครั้งนั้นทำให้เขารู้สึกเหมือนเป็นโรบินฮูดมีอำนาจจัดสรรความมั่งคั่งช่วยเหลือสังคม เป็นการลดทอนความรู้สึกผิดในใจฮะ
แต่ในมุมของบริษัทแม่เหตุการณ์นี้ตอกย้ำความละหลวมขั้นวิกฤตเลยครับ แทนที่จะสืบสวนหาที่มาของตั๋วปริศนาอย่างเข้มงวด กลับปล่อยผ่านใช่ไหมคะ ใช่ฮะเขาเลือกที่จะใช้ประโยชน์จากภาพลักษณ์เชิงบวกหรือ PR ที่ได้จากการบริจาคเงินให้โรงพยาบาลเด็ก โดยยอมมองข้ามกฎเกณฑ์ที่ตัวเองตั้งขึ้นมาเองเลยครับ แปลว่าถ้าไม่มีคนในเครือข่ายสร้างข้อผิดพลาดขึ้นมาเอง ขบวนการลวงโลกนี้ก็คงไม่มีวันถูกเปิดโปงเลย จนกระทั่งล่วงเลยมาถึงปี 2000 เมื่อความขัดแย้งภายในครอบครัวของหนึ่งในสมาชิกมาเฟียกลายเป็นโดมิโนตัวแรก ครับผม ทาง FBI สาขาแจ็กสันวิลล์ได้รับเบาะแสปริศนาจากแม่ของโคลัมโบนำไปสู่ปฏิบัติการสืบสวนลับที่ใช้ชื่อรหัสว่า Operation Final Answer ซึ่งเรื่องราวช่วงนี้เต็มไปด้วยยุทธวิธีนอกตำราที่น่าทึ่งมากเลยค่ะ เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบคดีนี้คือดักแมทธิวส์ครับเขามองเห็นทันทีว่าถ้า FBI บุกเข้าจับกุมจากเบาะแสแค่นี้ พวกเขาจะไม่มีหลักฐานทางกฎหมายที่แน่นหนาพอไปสู้ในชั้นศาลได้ แล้วเขาแก้เกมยังไงคะ แมทธิวเสนอแผนปฏิบัติการระนาบขอบล่างที่กล้าหาญมากฮะเขาขอให้บริษัทแม่ยังคงดำเนินแคมเปญโฆษณาแจกรางวัลนี้ต่อไป เพื่อสร้างเวทีให้ผู้กระทำผิดปรากฏตัวออกมาครับ โห เป็นการซ้อนกลที่ล้ำมาก แล้วเขาเข้าไปหาพยานยังไงอะคะ FBI ไปจัดตั้งบริษัทโปรดักชันบังหน้าชื่อว่า Shamrock Productions ครับ โดยให้เจ้าหน้าที่รัฐสวมบทบาทเป็นทีมงานถ่ายทำโฆษณา ลงพื้นที่ไปเคาะประตูบ้านผู้ชนะรางวัลใหญ่อย่างไมเคิลฮูเวอร์เพื่อขอสัมภาษณ์เลยฮะ เดี๋ยวนะคะ การเดินถือกล้องเข้าไปสัมภาษณ์ถึงในบ้านของคนที่มีส่วนพัวพันกับเครือข่ายใต้ดิน มันดูเสี่ยงมากเลยนะคะ แล้วที่สำคัญคือแค่คำพูดหน้ากล้องมันจะเอาไปใช้เป็นหลักฐานมัดตัวฐานช่อโกงระดับชาติได้ยังไงคะ เขาต้องมีกลไกบางอย่างที่ต้อนให้ผู้ชนะกรรมลอพวกเนี้ยเบิกความเท็จออกมาให้เห็นคาตาใช่ไหมคะ นั่นแหละครับ คือความชาญฉลาดของการออกแบบปฏิบัติการนี้เลย FBI เขารู้ดีว่าแค่สัมภาษณ์เฉยๆ ไม่มีน้ำหนักพอฮะ เขาเลยผสานข้อมูลโลจิสติกส์เข้ากับหลักฐานทางจิตวิทยาครับ ทำยังไงคะ คือระหว่างที่ไฟสตูดิโอส่องแล้วกล้องกำลังบันทึกภาพเนี่ยทีมงานแชมป์ร็อกจะยื่นเอกสารพร้อมภาพถ่ายสาขาของร้านแมคโดนัลด์ที่ผู้ชนะอ้างว่าไปซื้ออาหารมาให้ดูครับ แล้วก็ตั้งคำถามกดดันอย่างนุ่มนวลให้ผู้ชนะเล่ารายละเอียดการซื้อ และให้เซ็นชื่อรับรองข้อเท็จจริงในวิดีโอนั้นเลยครับ โห นี่มันคือกับดักทางกฎหมายที่สมบูรณ์แบบมาก ใช่ครับ เพราะในมือ FBI มีฐานข้อมูลเส้นทางการจัดส่งสติกเกอร์จากระบบหลังบ้านของ Simon Marketing อยู่แล้ว ซึ่งมันเป็นข้อเท็จจริงบริสุทธิ์ที่ยืนยันได้เลยว่า ตัวรางวัลหมายเลขซีเรียลนั้นๆ ไม่เคยถูกจัดส่งไปยังร้านสาขาที่พวกเขากล่าวอ้างเลยแม้แต่ใบเดียว ถูกต้องฮะ เมื่อผู้ต้องหาเซ็นรับรองเอกสารเท็จหน้ากล้อง ความผิดฐานให้การเท็จและช่อโกง ก็เลยสมบูรณ์ในทางกฎหมายทันทีครับ เป็นการใช้ความโปร่งใสของข้อมูลมาเปิดโปงคำโกหกได้อย่างเฉียบขาดมากค่ะ แล้วเดาว่าพอการสัมภาษณ์จบลง พวกหน้าม้าคงรู้สึกถึงความผิดปกติ แล้วก็เกิดอาการลนลานจนต้องทำอะไรสักอย่างแน่ๆ เป็นไปตามคาดเลยครับ พอทีมงานขับรถออกไปปุ๊บ ผู้ชนะกำมะหล่อจะรีบยกหูโทรศัพท์ติดต่อกลับไปยังเครือข่ายนายหน้า และตัวลุงเจอรี่ทันทีเลยฮะ ซึ่งทาง FBI ก็ดักรออยู่แล้ว ใช่ฮะ FBI เตรียมขอหมายสารเพื่อดักฟังโทรศัพท์ไว้ล่วงหน้าแล้วครับ การดักฟังเหล่านี้นำไปสู่การเชื่อมโยงโครงสร้างของเครือข่ายได้ทั้งระบบเลย ตั้งแต่หน้าม้าระดับล่าง นายนาคระดับกลาง ไปจนถึงตัวลุงเจอรี่ที่อยู่บนสุดของยอดพีระมิดเลยใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ ในที่สุดเมื่อหลักฐานถูก cross check จนแน่นหนา เดือนสิงหาคมปี 2001 FBI ก็นำกำลังบุกเข้าจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการได้มากกว่า 50 คนครับ ปิดฉากมหากาพย์คดีลวงโลกนี้อย่างเป็นทางการเลย แล้วบทสรุปทางกฎหมายเป็นยังไงบ้างคะ จาคอบสันถูกตัดสินจำคุก 37 เดือนครับ และต้องชดใช้เงิน 12.5 ล้านดอลลาร์ครับผม แน่นอนว่าผลกระทบที่ตามมาไม่ได้หยุดอยู่แค่อาชญากรนะคะ แต่แรงสั่นสะเทือนนี้ยังกวาดล้างซัพพลายเออร์ที่เกี่ยวข้องจนหมดสิ้น บริษัทแม่ประกาศยกเลิกสัญญามูลค่ามหาศาลกับ Simon Marketing ในทันที ส่งผลให้ Director Brothers ต้องปิดกิจการตามไปด้วยค่ะ ใช่ครับ แม้ต่อมาจะมีการฟ้องร้องและจ่ายเงินระงับข้อพิพาท แต่ความเชื่อมั่นที่เสียไปมันประเมินค่าไม่ได้เลย บริษัทแม่ต้องควักกระเป๋าจัดแคมเปญแจกเงินสดปลอบใจลูกค้าอีกกว่า 25 ล้านดอลลาร์เพื่อกอบกู้ภาพลักษณ์กลับมาค่ะ หากเราสกัดอุทาหรณ์จาก
ความล้มเหลวเชิงระบบในคดีนี้เนี่ยบทเรียนที่ทรงคุณค่าที่สุดคือความสำคัญของส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยหรือ margin of safety ในการออกแบบกลไกควบคุมภายในครับคดีนี้พิสูจน์ให้เห็นเลยครับว่าไม่ว่าองค์กรคุณจะจ้างผู้เชี่ยวชาญระดับโลกหรือตั้งกฎเกณฑ์หน้ากระดาษที่ดูเข้มงวดแค่ไหนหากระบบหลังบ้านขาดความโปร่งใสปราศจากการตรวจสอบข้อยอย่างเป็นอิสระและยินยอมให้เกิดจุดเปราะบางที่พึ่งพาคนเดียวระบบนั้นย่อมพังทลายลงในที่สุดใช่ไหมคะถูกต้องครับความโปร่งใสเชิงโครงสร้างและวินัยในการตรวจสอบข้อเท็จจริงเท่านั้นคือประการด่านสุดท้ายที่จะคุ้มครองสินทรัพย์เราให้ปลอดภัยในระยะยาวซึ่งมันน่าคิดต่อนะคะในยุคปัจจุบันที่เราพึ่งพาระบบคลาวด์หรือว่า AI ในการจัดการข้อมูลมหาศาลเราอาจจะชะล่าใจว่าไม่มีลุงเจอรี่ที่เป็นมนุษย์คอยเดินถือกระเป๋านิรภัยอีกต่อไปแล้วแต่คำถามคือแล้วใครล่ะที่เป็นคนเขียนอัลกอริทึมหรือเป็นผู้ถือกุญแจมาสเตอร์คีย์ของระบบคลาวด์เหล่านั้นบางทีจุดเปราะบางจุดเดียวในยุคนี้อาจจะแค่เปลี่ยนรูปทรงไปซ่อนตัวอยู่ในบรรทัดโค้ดคอมพิวเตอร์ที่เรามองไม่เห็นเท่านั้นเองค่ะน่าคิดมากครับประเด็นนี้สำหรับช่วงท้ายนี้ทีมงานกราบขอบพระคุณยอดการสนับสนุนผ่านระบบ Super Thanks และค่ากาแฟรสธรรมชาติจากผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมขับเคลื่อนช่องของเราอย่างเหนียวแน่นเสมอนะคะทุนสนับสนุนส่วนนี้เป็นกระสุนนัดสำคัญที่สุดหลังบ้านที่ช่วยค้ำจุนให้ทีมงานมีกำลังในการสกัดคัดกรองและ cross check ข้อมูลสถิติตัวเลขข้อเท็จจริงบริสุทธิ์จากคลังเอกสารประวัติศาสตร์มาเสิร์ฟคุมวินัยพอร์ตให้ทุกคนได้วันต่อวันค่ะและสำหรับผู้ฟังท่านใดที่กำลังจัดสรรถังเงินลงทุนระยะยาวหรือชื่นชอบการถอดบทเรียนคดีการเงินระดับโลกแบบนี้และอยากให้เรากางงบดุลเจาะสถิติความถูกแพงอัตราส่วนทางการเงินหรืออยากให้หยิบยกมหากาพย์คดีลวงโลกอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือหุ้นเด็ดตัวไหนมาชำแหละสรุปแฟกต์ของจริงให้ฟังเพิ่มเติมสามารถส่งคอมเมนต์พิมพ์ชื่อย่อหุ้นหรือคดีขอกันเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับทางทีมงานหลังบ้านจะทยอยรวบรวมข้อเท็จจริงมาเสิร์ฟให้ทุกคนแน่นอนครับหลังจากชำแหละพิมพ์เขียวขบวนการล็อกสติ๊กเกอร์เกมเศรษฐีปะทะปฏิบัติการลับของ FBI ไปแล้วทุกท่านมองว่าบทเรียนที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้คือการวางระบบตรวจสอบควบคุมภายในที่เข้มงวดเพื่อจำกัดความเสี่ยงหรือการยอมรับว่าในโลกนี้ไม่มีระบบไหนปลอดภัย 100% หากปราศจากความสุขุมของมนุษย์คอมเมนต์มุมมองของทุกท่านไว้ใต้คลิปเลยนะคะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอหุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกันทันหุ้นไปพร้อมกันกดติด